ผักอีเลิศยับยั้งเซลล์มะเร็งบำรุงสายตาพร้อมเผยสูตรชาผักอีเลิศแก้เบาหวานชะพลูผักใบเขียวเข้มมีเบต้าแคโรทีนสูงต้านอนุมูลอิสระยับยั้งเซลล์มะเร็งบำรุงสายตาแก้โรคตาฟางชะพลูมีเบต้าแคโรทีนสูงมีวิตามินเอธาตุแคลเซียมปริมาณสูงมากธาตุเหล็กฟอสฟอรัสคลอโรฟิลกากใยอาหารสูงมีประโยชน์ต่อร่างกายแทบทั้งสิ้นบำรุงธาตุขับลมแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อและช่วยในการขับเสมหะใบชะพลูไม่ควรกินมากหรือกินติดต่อกันเป็นเวลานานเพราะแคลเซียมสูงมากจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมออกซาเลตเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนิ่วในไตได้ ถ้ากินใบชะพลูมากๆต้องดื่มน้ำตามมากๆ เพื่อให้สารออกซาเลตเจือจางและถูกขับออกทางปัสสาวะ หรือจะเลือกกินกับอาหารที่มีโปรตีนสูง จะป้องกันโรคนิ่วได้อาหารอะไรก็ตามควรกินในปริมาณที่เหมาะสมคำว่า เดินทางสายกลางใช้ได้เสมอสรรพคุณผลเป็นส่วนผสมของยารักษาโรคหืดแก้บิดรากต้นดอกใบขับเสมหะรากแก้ธาตุพิการบำรุงธาตุแก้ท้องขึ้นอืดเฟ้อขับลมแก้บิดทั้งต้นแก้เสมหะท้องอืดท้องเฟ้อรักษาโรคเบาหวานวิธีและปริมาณที่ใช้รักษาโรคเบาหวานใช้ชะพลูสดทั้ง5หมายถึงทั้งต้นรวมรากจำนวน7ต้นล้างน้ำให้สะอาดใส่น้ำพอท่วมต้มให้เดือดสักพักนำมาดื่มเหมือนดื่มน้ำชาข้อควรระวังจะต้องตรวจน้ำตาลในปัสสาวะก่อนดื่มและหลังดื่มทุกครั้งเพราะว่าน้ำยานี้ทำให้น้ำตาลลดลงเร็วมากต้องเปลี่ยนต้นชะพลูใหม่ทุกวันที่ต้มดื่มต่อไปทุกวันจนกว่าจะหายแก้ท้องอืดเฟ้อขับลมใช้ราก1 กำมือต้มกับน้ำ2 ถ้วยแก้วเคี่ยวให้เหลือ1/2 ถ้วยแก้วรับประทานครั้งละ1/2 ถ้วยแก้วแก้บิดใช้รากครึ่ง กำมือผล2-3หยิบมือต้มกับน้ำ2 ถ้วยแก้วเคี่ยวให้เหลือ1 ถ้วยแก้วกินครั้งละ1/4 ถ้วยแก้วเมนูใบชะพลูเมี่ยงใบชะพลูเมี่ยงปลาใบชะพลูห่อหมกใบชะพลูแกงเขียวหวานปูใบชะพลูแกงคั่วหอยขมใบชะพลูกินเป็นผักสดกับน้ำพริกอาหารรสจัดทั่วไปและอื่นๆข้อมูลทั่วไปของชะพลูชื่อวิทยาศาสตร์ไผ่เปอร์สามเมนทอร์ซัมร็อกชื่อสามัญไวเบทาวลีฟบัดวง PIPERACEAE ชื่ออื่นนมวาภาคใต้ผักปูนาผักพลูนกพลูลิงภาคเหนือเย่เทยกะเหรี่ยงแม่ฮ่องสอนลักษณะทางพฤกษศาสตร์เป็นไม้ล้มลุกลำต้นทอดคลานไปตามพื้นดินสูง30-80 เซนติเมตรลำต้นสีเขียวมีไหลงอกเป็นต้นใหม่มีรากงอกออกตามข้อใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับแผ่นใบบางผิวใบเรียบสีเขียวเข้มเป็นมันใบรูปหัวใจกว้าง5-10 เซนติเมตรยาว7-15 เซนติเมตรปลายใบแหลมโคนใบเว้าดอกออกเป็นช่อที่ซอกใบรูปทรงกระบอกดอกเล็กสีขาวอัดแน่นอยู่บนแกนช่อดอกแยกเพศผลเป็นผลสดกลมอัดแน่นอยู่บนแกนส่วนที่ใช้ผลใบทั้งต้นรากความแตกต่างระหว่างใบชะพลูกับใบพลูชะพลูกับพลูที่คนโบราณกินกับหมากอลักษณะใบคล้ายกันแต่พลูเลื้อยขึ้นที่สูงชะพลูเลื้อยไปกับดินใบพลูมีรสจัดกว่ากลิ่นแรงกว่าใบใหญ่กว่าชะพลูติดตามข้อมูลข่าวสารwww.facebook.com/pages/ ชีวอโรคยา 1359573698117772 ครอ http://www.senese2017/08/blog-968.html